สวัสดีครับผมนายกฤษกรแจ่มใจรหัส047คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางวันนี้ผมจะมาสอนทักษะการเลี้ยงบาสนะครับแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับเชิญรับชมครับครับแบบที่1นะครับแบบอยู่กับที่นะครับง้างขาออกนะครับให้อยู่ระดับหัวไหล่นะครับย่อตัวลงนะครับมือบังคู่ต่อสู้นะครับไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นกับเราได้ง่ายนะครับประมาณนี้นะครับแบบที่2นะครับการเลี้ยงลูกแบบ2มือนะครับตามคลิปเลยนะครับครับต่อไปนะครับเป็นการเลี้ยงบอลแบบระยะไกลนะครับคุณรับชมครับนี่เป็นการโปรยนะครับโปรยมีทั้งหมด10นะครับ